สวัสดีเพื่อนๆสาวกคนรักนาฬิกาทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีความแตกต่างทั้งรูปร่างหน้าตาดีไซน์และวัสดุที่ใช้และที่สำคัญมาจากแบรนด์ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเอกอุเรื่องการคิดค้นวัสดุใหม่ๆรวมถึงเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อว่ามีความชำนาญในการสร้างสรรค์นาฬิกาแนวเดรสมากๆเพราะฉะนั้นถ้าจะนึกถึงนาฬิกาแนวเดรสที่เต็มไปด้วยความหรูหราโดยเฉพาะนาฬิกาที่เป็นเซรามิกเนี่ยแบรนด์เนี่ยโดดเด่นเป็นที่หนึ่งแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยและที่สำคัญเขาเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยไปไหนใครก็รู้จักว่าเป็นนาฬิกาหรูนาฬิกาชั้นดีเจ้านาฬิกาเรือนนั้นก็คือ Rado 2 Square Automatic Open Heart เรือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับแวบแรกที่ผมเห็นนาฬิกาเรือนเนี่ยคือเขามีความเด่นชัดมากๆในความเป็นนาฬิกายูนิเซ็กอย่างที่สองที่ผมรู้สึกก็คือเขาเป็นนาฬิกาแนวเดรสที่ถ้าใส่เน้นความหรูหราแล้วเขาเหมาะมากๆซึ่งจริงๆแล้วเป็นอะไรที่เห็นแวบแรกผมว่าทุกคนก็รู้สึกแบบนี้อยู่แล้วนะครับแทบจะไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมกันเลยเขาเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจริงๆแต่จุดเด่นของเขาก็ไม่ได้มีแค่รูปร่างหน้าตาที่ดูสวยงามหรูหรานะครับเขามีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเรามาดูกันนาฬิการุ่นนี้มีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่า Rado 2 Square Automatic Open Heart มี reference number R270861162 มาในขนาดตัวเรือน38มิลลิเมตรวัดจริงก็ได้38มิลลิเมตรเป๊ะๆนะครับมีขนาดหูสายถึงหูสายอยู่ที่48.6มิลลิเมตรนะครับมีความหนาอยู่ที่9.9มิลลิเมตรมีขนาดของหูสายอยู่ที่15มิลลิเมตรนะครับด้วยความที่เขาเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์ถ้าจะเป็น Intricate Bracelet เพราะฉะนั้น15มิลลิเมตรก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานจริงๆหรอกพอเห็นจากตัวเลขในสเปคแล้วเนี่ยก็คงไม่แปลกใจนะครับที่เวลาเขาอยู่บนข้อมือขนาด7นิ้วของผมเนี่ยเขาดูไม่เล็กเลยล่ะด้วยความที่ลักทุลักของเขาอยู่ที่48มิลกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่บนข้อมือขนาด7นิ้วก็ยังใส่สวยให้กระจกด้านหน้าเป็นแฟลตซัฟไฟร์คริสตัลนะครับมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนไว้ด้วยส่วนฝาหลังแบบโชว์เครื่องเนี่ยจะใช้วัสดุทำจากไทเทเนียมนะครับเคลือบ PVD สีดำและให้กระจกที่ฝาหลังเป็นซัฟไฟร์คริสตัลด้วยเหมือนกันให้เครื่อง Rado Caliber C07 นะครับหรือเครื่อง ETA C07 นั่นแหละในสเปคไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าเป็นเครื่องเกรดไหนแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องเกรด Elaborate ซึ่งสเปคก็ตามมาตรฐานเครื่อง C07 ของ ETA เลยนะครับคือเดินเครื่องด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงมีทับทิม25เมตรสำรองพลังงานได้80ชั่วโมงหรือจะพูดให้เห็นภาพชัดๆอีกหน่อยก็คือเขาเป็นเครื่องที่มีเบสมาจาก ETA 2824นำมา modify ให้มีความถี่น้อยลงนะครับจาก4 เฮิรตซ์เหลือ3 เฮิรตซ์ก็เลยทำให้เขามีพลังงานสำรองเพิ่มขึ้นเป็น80ชั่วโมงซึ่งแน่นอนนะครับเครื่อง ETA 2824เป็นอะไรที่ซ่อมบำรุงง่ายและก็ถึกทนแน่ๆและที่สำคัญนะครับ Rado ก็จะมีการ modify ขัดแต่งที่สวยงามมากๆจุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากเครื่อง C07 ที่อยู่ในนาฬิการะดับรองลงไปของค่าย Swatch Group นอกจากการขัดแต่งเครื่องที่มีความสวยงามการเก็บงานที่เนียบกว่าแล้วเครื่องรุ่นนี้จะใช้ทับทิม25เมตรนะครับจะแตกต่างจากเครื่องรุ่นรองลงไปที่ใช้ทับทิม23เมตรโดยที่ตัวโรเตอร์เนี่ยเขาจะมีการขัดแต่งลายคอร์ดเดอเจนีฟรวมถึงมีการแกะสลักชื่อยี่ห้อ Rado ไว้ด้วยส่วนบนตัวเครื่องทุกส่วนที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะมีการขัดลายเพอร์ลักรวมถึงลายเส้นและการขัดเงาชิ้นส่วนต่างๆที่เรามองเห็นทำให้เขาดูเนียบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยโอเคลองพลิกกลับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาโดดเด่นมากๆคือนอกจากเขาจะมีหน้าต่าง Open Heart ตามชื่อของรุ่นเขายังมีการเจาะช่องสเกเลตันไว้ทั้งหมดไม่ใช่แค่เฉพาะตัวหน้าปัดที่เป็นการเจาะช่องสเกเลตันนะครับตัวเครื่องเขาก็จะมีการเจาะสเกเลตันไว้ด้วยเลยเนี่ยให้พื้นหน้าปัดสีดำด้านนะครับโดยมีการเจาะช่องสเกเลตันไว้แต่ไม่ใช่เป็นการเจาะช่องสเกเลตันแบบเรียบๆนะครับทุกช่องสเกเลตันเนี่ยจะมีการขัดลายปัดเงาแบบเบเวอริงไว้ที่สำคัญนะครับลายเบเวอริงเนี่ยก็จะเป็นสีทองด้วยซึ่งจะรับกับเข็มและหลักชั่วโมงนะครับที่เป็นสีทองเหมือนกันใช้การบอกเวลาแบบ3เข็มนะครับโดยที่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีรวมถึงมาร์กเกอร์หลักชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีการแต้มสารเรืองแสงไว้ด้วยที่ตำแหน่ง3นาฬิกานะครับจะมีโลโก้ Moving Anchor ของ Rado ไว้โดยจะใช้โลโก้สีทองบนพื้นสีดำนะครับจะแตกต่างจากโลโก้เนี่ยของนาฬิกา Rado ทั่วไปที่มักจะอยู่ในพื้นสีแดงซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ช่วยให้นาฬิกาดูลงตัวมากขึ้นถัดลงมาจะเป็นการสกรีนชื่อยี่ห้อ Rado ด้วยตัวหนังสือสีขาวนะครับถัดลงมาจะเป็นคำว่า Automatic รวมถึงระหว่างหลักชั่วโมงนะครับก็จะมีการสกรีน Indice เป็นสีขาวเหมือนกันจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของนาฬิการุ่นนี้ก็คือเขาให้เครื่องเป็นแบบสเกเลตันด้วยมองในบางมุมเนี่ยเราจะเห็นเขาทะลุออกไปนอกตัวเรือนด้านหลังเลยและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับซึ่งเป็นจุดที่ผมว่าทำให้เขาสวยมากๆก็คือเขามีการเก็บลายที่ตัวเครื่องด้านบนนะครับรวมถึงเพจเครื่องเนี่ยที่สวยงามมากๆและที่สำคัญนะครับตัวบูทรอง
องเครื่องเนี่ยเขาก็จะให้เป็นโลหะแล้วขัดหลายคอตเดจนีฟไว้ด้วยส่วนที่เพจเครื่องด้านบนนะครับส่วนที่เหลือจากการเจาะช่องสเกเลตันเนี่ยเขาจะขัดลายเพอร์ลัสไว้ทั้งหมดโดยที่ถ้าเพื่อนๆมองใกล้ๆนะครับลองดูจากภาพมาโครเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้เจาะช่องสเกเลตันแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับคือเขาจะเจาะช่องลงไปเพื่อให้เราเห็นชิ้นส่วนที่สวยงามอย่างเช่นช่อง Open Heart นะครับจะเจาะเป็นวงพอดีกับจักรกอกให้เราเห็นจักรกอกได้ชัดๆซึ่งก็ไม่ใช่แค่เจาะเพลทด้านบนของเครื่องให้เป็นช่องของจักรกอกเป็นวงพอดีนะครับเขาต้องเจาะสเกเลตันที่ตัวหน้าปัดเป็นวงพอดีกันด้วยถึงจะทำให้เวลาเรามองหน้าปัดทะลุลงไปเนี่ยเขาจะสอดรับกันดูสวยงามและที่สำคัญนะครับเขาจะมีการเจาะช่องให้เห็นกลไกต่างๆที่สำคัญอย่างเช่นในหน้าต่างเดียวกับบาลานซ์สปริงเนี่ยเขาจะเจาะเพลทเครื่องให้เห็น escapement ไว้ด้วยแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งหน้าปัดนะครับมีการเจาะช่องให้เห็นตลับลานรวมถึงตัวทับทิมและจักรต่างๆมันเลยทำให้เวลาเรามองจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นทั้งความสวยงามและความซับซ้อนของกลไกต่างๆไปพร้อมกันและที่สำคัญนะครับความเรียบร้อยของงานหน้าปัดการขัดแต่งตัวเครื่องก็อยู่ในระดับสูงสมกับเป็นบราโดโอเคเราไปดูจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้าเรือนนี้กันนะครับเรือนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับให้วัสดุเป็นไฮเทคเซรามิกซึ่งเจ้าวัสดุชนิดเนี่ยจะมีความทนทานต่อรอยขีดข่วนมากและที่สำคัญนะครับเขาจะมีน้ำหนักเบาทำให้เวลาเราใส่เนี่ยจะรู้สึกสบายมากๆนะครับรวมถึงคุณสมบัติของเขาอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิของเราได้ดีมากๆซึ่งครั้งแรกที่ผมเห็นคุณสมบัติเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะครับก็รู้สึกว่านาฬิกาที่เป็นสแตนเลสเวลาเราใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกสบายดีแต่พอมาใช้งานไฮเทคเซรามิกจริงๆเนี่ยจะรู้สึกสบายกว่านาฬิกาที่เป็นสแตนเลสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยเฉพาะถ้ามีคนอื่นใส่อยู่แล้วเรารับมาจากเขาเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าอุณหภูมิของนาฬิกาเนี่ยเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของคนที่ใส่มาบวกกับการที่เขาให้วัสดุที่เป็นโลหะนะครับอย่างเช่นบานพับและก็ฝาหลังเนี่ยเป็นไทเทเนียมรวมถึงการเจาะช่องสเกเลตันของตัวเครื่องก็เลยทำให้โดยรวมนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยลดลงไปเป็นอย่างมากก็เลยกลายเป็นนาฬิกาที่เบามากๆและใส่สบายมากๆโดยน้ำหนักของเขารวมสายสำหรับข้อมือ7 นิ้วของผมเนี่ยจะอยู่ที่105 กรัมแค่นั้นเองเลยเนี่ยเขาจะให้ตัวเคสเป็นไฮเทคเซรามิกแบบโมโนบล็อกคือขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวขัดเงาทั้งหมดนะครับโดยที่ตัวเม็ดมะยมจะเป็น PVD สีดำด้วยเม็ดมะยมจะไม่ได้เป็นแบบขันเกลียวนะครับกันน้ำได้50 เมตรมีการตีตาโลโก้สมอของ Grado ไว้ด้วยรวมถึงตัวสายนะครับก็จะให้วัสดุเป็นไฮเทคเซรามิกเหมือนกันปัดเงาข้อดีอีกอย่างของสายที่เป็นไฮเทคเซรามิกรวมถึงตัวล็อกสายและฝาหลังที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยก็คือเจ้าวัสดุ2ชนิดเนี่ยจะเป็นมิตรกับผิวของเรามากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่มีผิวแพ้ง่ายผมว่านาฬิกาเรือนเนี่ยจะเหมาะมากๆให้สายแบบ3ริ้งนะครับโดยริ้งตรงกลางจะใหญ่ๆหน่อยซึ่งดีไซน์แบบนี้นอกจากจะมีความสวยงามแล้วเขาก็จะโค้งรับกับข้อแขนของเราได้ดีมากๆใช้ตัวล็อกสายแบบดับเบิลพุชล็อกแล้วเป็นดับเบิลโฟลโอเวอร์นะครับทำให้เขาขยายออกมาค่อนข้างกว้างนะครับแล้วเวลาสวมใส่เนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกโอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับสเปคโดยรวมเนี่ยผมว่าเขาเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆโดยเฉพาะคนที่แต่งตัวแนวเดรสบ่อยๆเนี่ยผมว่าเขาเป็นอะไรที่เหมาะมากๆตัวอย่างที่เห็นชัดๆถ้าเพื่อนๆเคยเห็นผ่านตานะครับในซีรีส์วินเซนโซซึ่งเจ้านาฬิกาเรือนเนี่ยอยู่บนข้อมือของพระเอกนะครับที่แสดงโดยแท็กยอนแห่งวง 2PM สำหรับผมนะครับผมว่าลุคเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากับนาฬิกาเรือนนี้มากๆแล้วผมขอกระซิบเลยนะครับว่าเรือนเนี่ยเท่าที่ผมใช้งานเนี่ยเขาเป็นนาฬิกาที่สาวๆกรี๊ดเลยล่ะและด้วยความที่เขามีดีไซน์เป็นยูนิเซ็กเนี่ยทำให้เขาใส่สวยบนข้อมือของผู้หญิงด้วยซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อนาฬิกาเรือนเนี่ยเข้าคอลเลกชันผมว่าเขาจะเป็นนาฬิกาอีก1เรือนนะครับที่แชร์กันใส่ได้ระหว่างเรากับแฟนโดยส่วนตัวของผมนะผมว่าเขาเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากๆกับราคาขาย 76,200 บาทซึ่งจะแลกมาด้วยวัสดุที่โดดเด่นการเก็บงานตัวเครื่องการแกะสเกเลตันที่เนี๊ยบมากๆถ้าไม่ได้ฝีมือการผลิตระดับ Grado เนี่ยนาฬิกาเรือนเนี่ยคงจะไม่ดูหรูหราขนาดนี้เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วชอบดีไซน์นะครับผมว่าหาโอกาสไปลองโดยเฉพาะความรู้สึกเวลาสัมผัสเวลาสวมใส่เนี่ยเขาเป็นอะไรที่ดีมากๆมันไม่สามารถอธิบายด้วยรูปได้แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเนี้ยคอนเทนต์ที่เอารูปชัดๆมาให้ดูเอาสเปคต่างๆมาเล่าให้ฟังอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์พวกเราไว้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับขณะนี้เป็นเวลา 12:10 นาฬิกา 10 นาที 26 วินาทีขอบคุณครับ